Hello everyone, welcome back to La Guru. Today, I'm going to teach you English vocabulary in use. ในมื้อนี้เรามาเรียนคำศัพท์บทที่1 The family. The family แปลว่าครอบครัวเนาะ A. Family words แปลว่าคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัว A family tree for some of Anne and Eva Sorokin's relatives or relations อันนี้หมายความว่าญาติพี่น้องของแอนและก็อีวานนี่ some relatives and relation แม่นว่า relatives เป็นพี่น้อง the relations ตัวนี้แปลว่าสายผูกพันเนาะในรูปนี้เราจะเห็นว่าonly and Diana เป็นระดับที่1รุ่นปู่แล้วก็รุ่นต่อมาคือแอนว่าอันนี้เป็นพ่อแม่แล้วก็ต่อมาเป็นลูกเนาะเป็นระดับ3ชั้นสิแล้วการเอิ้นของแต่ละคนนี่เอิ้นอะไรเรามาเบิ่งกัน Eva and Anne and their children หมายความว่า Anne Eva และก็ลูกของเราเนาะ Eva is Anne's husband and Kate and Jack's father Eva แม่นผัวของ Anne และก็เป็นพ่อของ Jack และก็ Karen หรือ Anne is Evan's wife Anne เป็นเมียหรือเป็นภรรยาของ Evan Karen and Jack's mother ตัวนี้ mother เนาะ mother หรือ mother ก็ได้เป็นตัวที่ดีนี่เป็น mother ที่บน mother เลยเนาะ mother เป็นแม่ของ Jack และก็ Karen Anne and Evan are Karen's and Jack's parents Anne กับ Evan เป็นพ่อแม่ของ Jack และ Karen เนาะ The parents แปลว่าพ่อแม่จะเป็นการรวมเอาคำศัพท์ father and mother นี่เอิ้นว่าพ่อแม่ฉะนั้นเอาเอิ้นพ่อแม่บ่ว่า father and mother บ่สิเนาะเอาว่า parents ตัวเดียวก็ได้เนาะต่อมา Karen is Anne and Evan's daughter อันนี้ Karen นี่แม่นลูกสาว daughter อันนี้เอิ้นว่า daughter ก็ได้หรือ daughter ก็ได้หรือ daughter ก็ได้ทางอเมริกาเป็น daughter เป็นตัวดีนะ daughter เป็นลูกสาวของ Evan และก็ Anne Jack is their son Jack นี่เป็นลูกชาย son เป็นลูกชายออกเสียงคือตาเว้นนี่เนาะ son เป็นลูกของพวกเขา their ตัวนี้แปลว่าของพวกเขาของพวกเขาแม่นไผคือของ Anne and Evan นะ Karen is Jack's sister Karen แม่นเอื้อยหรือน้องของ Jack เนื่องจากว่า sister นี่จะแปลอาจจะแปลว่าเป็นเอื้อยหรือน้องสาวก็ได้และ Jack is Karen's brother อันนี้คือกัน brother ตัวนี้แปลว่าอ้ายหรือน้องชายก็ได้ตัวนี้คือว่า Jack เป็นอ้ายหรือน้องชายของ Karen ตัวนี้คือการอ่านเสียง brother เนาะ brother หรือ brother ก็ได้เนาะ Only and Diana Only is Karen and Jack's grandfather grandfather ตัวนี้เป็นพ่อเฒ่าหรือว่าพ่อปู่ตู่ปู่เนาะตู่ปู่หรือพ่อเฒ่าก็ได้คันสำเนียงอย่างพ่อเฒ่าคันทางเมืองจันทน์พ่อตู่เนาะของ Jack แล้วก็ Karen นี่ Diana is their grandmother Diana นี่แม่นเป็นซึ่งเป็นเมียของ Only นี่เนาะเป็นแม่เฒ่าหรือแม่ย่าแม่ตุย่าเนาะของพวกเขา they ของเขานี่คือของ Jack แล้วก็ Karen Only and Diana are Karen and Jack's grandparents ฉะนั้นการเอิ้นตัวนี้กัน Only and Diana นี่แม่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าพ่อตู่แม่ตู่ของ Jack and Karen ตัวนี้ grandparents มาจาก grand มาใส่หน้าของ parents เพราะว่า parents นี่เป็นพ่อแม่แล้วก็ grand แปลว่าเฒ่ากว่าอีกพ่อแม่เนาะคันภาษาฝรั่งมันกล้องนี่เป็นใหญ่พ่อตู่พ่อแม่ใหญ่ก็หมายว่าพ่อตู่แม่ตู่หรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ Karen is their granddaughter Karen นี่แม่นหลานสาวของพวกเขาเนาะฉะนั้น grand นี่ถ้ามาใส่เป็น parents เป็นพ่อเฒ่าแม่ตู่แต่ถ้ามาใส่รวมต่อมาแปลว่าจากลูกสาวเป็นหลานสาวเนาะ Jack is their grandson Jack นี่เป็นหลานชายของพวกเขาเช่นเดียวกันส่วน grand คือกันเนาะเช่นเดียวกับตัวนี้เอา grandson มาใส่ son ลูกชาย grandson เป็นหลานชาย Amelia George and Mina George is Karen and Jack's uncle อันนั้นที่เป็นไผให้เบิ่งใหม่เนาะแม่นอันนี้
แล้วก็ตัวนี้เนาะ George is Karen and Jack's uncle George แม่นลุงหรืออาวของแจ็คแล้วก็คาเรนนะ Amelia and Mina are Karen and Jack's aunt Amelia นี่กับ Mina นี่แม่นป้าหรือว่าน้าสาวของ Jack and Karen Karen is Amelia George Mina niece อันนี้กันเนาะเป็นหลานสาวเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเลยเนาะส่วน niece เป็นหลานสาว Jack is the nephew นี่เอิ้นว่าเป็นหลานชายเนาะแต่จะต่างกับตัว grandson กับ granddaughter นี่อันนี้มันประตูเป็นตัวเอิ้นเนาะแต่คณะสาวเอิ้นคือว่า niece แล้วก็ nephew เป็นหลานชายซึ่งก็ลงกันได้เนาะตัวอย่างว่าพอเฒ่าเอิ้นอยู่ว่า nephew บ่แม่นจะเหมือน grandson คันลูกสาวหลานสาวแต่ว่า granddaughter บ่แม่นว่า niece Kavita and Amo are Karen and Jack's cousin Kavita and Amo นี่เป็นพี่น้องของแจ็คและ Karen cousin นี่ก็เป็นพี่น้องกันเท่ากับ relatives นะการใส่คำว่า possessive adjective คือ their จังซี่เนาะหรือว่าเป็น possessive noun คือ Jack's จังซี่นะอันนี้ถ้าหมู่เพิ่นยังบ่เข้าใจตัวนี้ให้ไปเบิ่งคืนเนาะค่อยได้สอนมาแล้วนี่ possessive เพิ่นก็เป็นเจ้าของที่ยัง possessive adjective แล้วก็ possessive noun ซึ่งค่อยจะแปะลิงก์ไว้อยู่ข้างถึงนี้บัดนี้เฮามาเบิ่งexpression เนาะ be expression แบบสำนวน Have you got any brothers and sister คันตอบ no เฮาก็ no I am an only child ตัวนี้บ่ค่อยเป็นลูกผู้เดียวเนาะแล้วก็ Do you come from a big familyเจ้ามาจากครอบครัวที่มีหลายคนบ่ครอบครัวใหญ่บ่ Yes I have 3 brothers and 2 sisters เจ้าค่อยมี3 คนแล้วก็เอื้อย2 คนหรือว่าน้องสาว2 คนตัวนี้early warning นี่ระวังเนาะwe say my his wife single อันนี้แปลว่าเฮาเว้า my แล้วก็ his wife เป็นจำนวนน้อยแต่ว่าเนาะ our their wives เป็น plural ฉะนั้นจะเบิ่งว่า wife นี่เมียผู้เดียวเป็นจำนวนน้อยเนาะถ้าหลายคนเป็น wives Thank you very much for your watching. Don't hesitate to contact us if you have any question. By the way, please subscribe for coming videos. See you!